เป็นปลาปักหวานนะครับแบบไม่มีพี่เลี้ยงเลยครับปลูกแบบแซมหญ้านะครับเกิดดีนะครับกำลังสวยเลยครับปลูกแบบไม่มีพี่เลี้ยงเลยนะครับยอดสวยเลยครับมีพี่เลี้ยงเลยครับปลูกปักหวานไม่มีพี่เลี้ยงปลูกในป่าแบบรกๆนิดนึงนะครับสวยอยู่ครับไม่ได้รดน้ำด้วยปลูกทิ้งเลยยิ่งตามธรรมชาติเลยครับสวยเลยครับปลูกแบบไม่มีพี่เลี้ยงครับ